ครับสวัสดีครับผมแปะนะครับเป็นเอนจิเนียร์จากทาง Alpha Team นะครับวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของ Dynamic Frequency Selection นะครับหรือ DFS นะครับ DFS นะครับมีผลกระทบยังไงกับการใช้งาน Wi-Fi ในปัจจุบันนะครับผมขอเริ่มต้นจากการพูดเกี่ยวกับเรื่อง Wi-Fi ที่เราใช้งานในปัจจุบันก่อนนะครับ Wi-Fi ที่เราใช้งานในปัจจุบันเนี่ยมีทั้งในย่านความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และในย่านความถี่ของ 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับซึ่ง2อย่างเนี้ยมันต่างกันยังไงนะครับเรามาดูในส่วนของสไลด์ต่อมานะครับจะเห็นได้ว่าในย่านของ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยครับจะเป็นกราฟแท่งสีแดงนะครับส่วนในย่าน 5 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยจะเป็นกราฟแท่งสีน้ำเงินในส่วนของหัวข้อแรกนะครับจะเป็นเรื่องของอินเตอร์เฟียร์นะครับเราจะเห็นได้ว่ากราฟสีแดงนะครับมีความสูงมากกว่ากราฟสีน้ำเงินนะครับเท่ากับ 2.4 เนี่ยมีอินเตอร์เฟียร์ในคลื่นความถี่เนี่ยเยอะกว่านะครับส่วนหัวข้อต่อมานะครับเป็นเรื่องของระยะการกระจายสัญญาณนะครับหรือว่าเลนส์นะครับผมจะเห็นได้ว่ากราฟแท่งสีแดงเนี่ยครับก็ยังสูงกว่ากราฟแท่งสีน้ำเงินนะครับก็คือว่าตัว Wi-Fi Radio 2.4 เองเนี่ยกระจายสัญญาณได้ไกลกว่าตัว Wi-Fi Radio 5 กิกนะครับแล้วในเรื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นในเรื่องส่วนของแบนด์วิดต์นะครับแบนด์วิดต์เราจะเห็นว่ากราฟแท่งสีแดงเนี่ยตกลงไปแล้วครับก็คือว่าในส่วนของ 2.4 Radio เนี่ยแบนด์วิดต์เนี่ยที่ใช้งานใน channel นั้นเนี่ยจะใช้งานได้น้อยกว่านะครับต่อมานะครับผมจะพูดเรื่องในส่วนของอินเตอร์เฟียร์บน Radio 2.4 นะครับจะเห็นได้จากกราฟเดิมนะครับว่า Radio 2.4 เนี่ยมีอินเตอร์เฟียร์ที่เยอะนะครับเราจะสามารถพิสูจน์ได้ยังไงนะครับว่า Wi-Fi Radio 2.4 เนี่ยมีอินเตอร์เฟียร์ที่เยอะนะครับดูจากสไลด์นี้นะครับผมจะเห็นได้ว่าเรามีแอป Wi-Fi Analyzer นะครับเพื่อดูสัญญาณนะครับว่ามีอินเตอร์เฟียร์มากน้อยขนาดไหนนะครับจากรูปนะครับจะเห็นได้ว่ามีเคิร์ฟหลายๆเคิร์ฟแล้วก็มีหลายๆสีบนเคิร์ฟนะครับ1เคิร์ฟคือ1การกระจายสัญญาณได้ดีนะครับผมเมื่อเราตรวจสอบเนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละเคิร์ฟเนี่ยทับซ้อนกันนะครับเมื่อไหร่ที่มีเคิร์ฟทับซ้อนกันนะครับแปลว่าบน Channel Radio ที่เราปล่อยอยู่เนี่ยมีคนที่จะมาอินเตอร์เฟียร์กับเรานะครับผมต่อมานะครับบน 2.4 เองไม่ได้มีแค่ Wi-Fi นะครับที่จะมาตีกันเองหรือว่าทำการอินเตอร์เฟียร์กันเองนะครับยังมีพวก non Wi-Fi นะครับที่จะมาอินเตอร์เฟียร์กับเรานะครับพวก non Wi-Fi นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเป็นมือถือไร้สายนะครับที่เป็นปล่อยโดยการสื่อสารบน Channel 2.4 GHz นะครับและคลื่นไมโครเวฟนะครับหรือว่าจอยไร้สายนะครับที่ใช้สัญญาณ 2.4 GHz นะครับสื่อสารกันนะครับและสไลด์นี้นะครับพูดถึงเกี่ยวกับอินเตอร์เฟียร์บน5 กิกนะครับต่อจากสไลด์ที่แล้วเราจะเห็นได้ว่าอินเตอร์เฟียร์บน5 กิกเนี่ยน้อยมากนะครับหรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีแค่สัญญาณ Channel ที่เราใช้งานอยู่นะครับอยู่บน Wi-Fi 5 กิกอย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับสัญญาณอินเตอร์เฟียร์บน 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับและ5 กิกะเฮิรตซ์นะครับจากแผนภาพนะครับจะเป็นไปตามกราฟนะครับที่ได้แสดงออกมานะครับว่าบน 2.4 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยมีอินเตอร์เฟียร์ที่มากกว่านะครับและสไลด์ต่อมานะครับเราจะพูดถึงเรื่องเลนส์นะครับ Wi-Fi Radio ของ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ5 กิกะเฮิรตซ์นะครับผมยกตัวอย่างถ้าเกิดเรามีบ้าน1 หลังแล้วเราเอา Wi-Fi ไปวางไว้กลางบ้านนะครับเราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดกระจายสัญญาณทั้ง 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ5 กิกะเฮิรตซ์ออกมาเนี่ยครับจะกระจายเห็นได้ดังภาพว่า5 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยจะปล่อยภายในบริเวณบ้านนะครับและในส่วนของ 2.4 เนี่ยจะปล่อยกระจายสัญญาณได้ถึงรอบๆบริเวณบ้านของเรานะครับต่อมานะครับพูดถึงเรื่อง maximum rate นะครับmaximum rate นะครับจะแบ่งออกมาเป็นหลายๆเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีก็จะมี 802.11g นะครับ 802.11n นะครับเป็น 802.11n แบบกี่เสานะครับส่วนของในส่วนของย่าน5 กิกนะครับก็จะมี 802.11ac นะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีของเสาโมเมโมนะครับ
โดยที่แม็กซิมัมของในย่าน 2.4 ที่ทำได้นะครับก็จะอยู่ในส่วนของเทคโนโลยี 802.11n นะครับเป็นเสาแบบ 3x3 มูเมโมนะครับจะสามารถทำแม็กซิมัมเรทเนี่ยได้ถึง 450 เมกเปอร์เซกนะครับแต่ส่วนของ5 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยครับจะสามารถทำเทคโนโลยี 802.11ac นะครับแล้วก็3x3 เสานะครับในส่วนของมูเมโมนะครับแล้วก็ทำท็อปสปีดได้ถึง 1,300 เมกะบิตนะครับเปอร์เซคันด์นะครับครับและในสไลด์นี้นะครับจะพูดถึงเรื่อง Dynamic Frequency Selection นะครับหรือ DFS Channel นะครับโดยในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับผมได้พูดถึงความถี่ 2.4 GHz บน Wi-Fi และความถี่ 5 GHz บน Wi-Fi นะครับโดยแนวโน้มในอนาคตนะครับผู้คนจะเริ่มหันเข้ามาใช้งานในย่านความถี่ 5 GHz มากขึ้นนะครับผมเป็นเพราะสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับที่ได้โชว์ไปนะครับทั้งเรื่องอินเตอร์เฟียร์ที่น้อยกว่านะครับหรือว่า Maximum Data Rate ที่บน5 Gig Channel เนี่ยสามารถทำได้ดีกว่านะครับซึ่งในสไลด์นี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเรื่อง DFS Channel เนี่ยจะอยู่บนย่านความถี่ 5 GHz นะครับผมซึ่งใน Channel 5 GHz เนี่ยจะปล่อยได้ตั้งแต่ Channel 36 ถึง 161 นะครับในส่วนของ DFS Channel นะครับจะทำงานอยู่บนคลื่น 5 GHz นะครับตั้งแต่ Channel 52 ถึง 144 นะครับซึ่งถ้าเกิด AP ของเรานะครับกระจายสัญญาณตั้งแต่ Channel 52 ถึง 144 เนี่ยจะต้องทำการสแกนเรดาร์นะครับผมใช้เวลาประมาณ 1-10 นาทีนะครับแล้วก็สแกนบน Channel นั้นตลอดนะครับเมื่อมีเรดาร์เข้ามาใช้ Channel เดียวกับตัว Access Point จะทำการ Dynamic Channel นะครับย้ายไปใช้งาน Channel อื่นแต่หากบน Channel นั้นนะครับยังมีเรดาร์ใช้งานอยู่นะครับก็จะย้าย Channel ไปอีกนะครับซึ่งทุกๆครั้งนะครับที่จะทำการเลือก Channel ตอนสแกนนะครับจะใช้เวลาสแกนประมาณ 1-10 นาทีนะครับซึ่งในช่วงเวลา 1-10 นาทีนั้นนะครับClient จะไม่สามารถใช้งาน Wi-Fi 5 GHz ได้นะครับทำให้บางครั้งบางทีนะครับเราจะเห็นได้ว่าอยู่ๆ AP ไม่กระจายสัญญาณ5 GHz ออกมาให้ Client ใช้งานนะครับในส่วนของ DFS Channel นะครับจะเกี่ยวกับย่านความถี่ 5 GHz เป็นหลักนะครับผมครับแล้วผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมากครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณมากครับจากทีมราฟ้าครับผม